ลองจินตนาการดูนะคะบริษัทระดับโลกบริษัทหนึ่งที่มีรายได้เกือบ120,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาแค่ 3 เดือน ตัวเลขมหาศาลมากครับ ใช่ค่ะ คือโกยกำไรแบบเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ เติบโตระดับเลข 2 หลักมาตลอด แบบแข็งแกร่งมาก แต่อยู่ดีๆ บริษัทที่ว่านี้กลับต้องประกาศระดมทุน กู้หนี้ยืมสินเพิ่มอีก 80,000 ล้านดอลลาร์ โห80,000 ล้านนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเนี่ย ไม่น้อยเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาตัวรอดในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีครั้งนี้ วันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกข้อมูลจากเอกสารงบการเงินไตรมาส 2 ฉบับล่าสุด แผนการระดมทุน แล้วก็ดูกราฟเทคนิคของยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีแห่งนี้กันค่ะ ครับผม เพื่อที่เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมโครงสร้างธุรกิจที่เคยได้ชื่อว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเนี่ยถึงกำลังถูกรื้อทิ้งเพื่อสร้างใหม่ทั้งหมดเลย คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในการมาเจาะลึกชุดข้อมูลกันในครั้งนี้เนี่ยผมว่าเรากำลังเห็นการเปลี่ยนผ่าน DNA ขององค์กรแบบถอนรากถอนโคนเลยนะครับ ยังไงคะถอนรากถอนโคนเลยเหรอ ใช่ครับ คือจากเดิมที่พวกเขาเป็นแค่แพลตฟอร์มดิจิทัลที่เน้นทำซอฟต์แวร์เป็นหลัก แบบว่าต้นทุนต่ำๆใช่ไหมครับ ฮะ แต่วันนี้เอกสารทางการเงินมันชี้ชัดมากครับว่า พวกเขากำลังกลายร่างเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานระดับฮาร์ดแวร์ไปแล้ว เพื่อที่จะทำสงครามในยุค AI อย่างเต็มตัวเลยครับ อ๋อ คือก่อนที่เราจะลงไปดูตัวเลขกันนะคะ ดิฉันอยากตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ คือในอดีตเนี่ยโมเดลธุรกิจของบริษัทเทคระดับโลกพวกนี้มันคือความฝันของนักลงทุนเลยนะคะ ถูกต้องครับ เป็นโมเดลที่ใครๆก็อยากได้ ใช่ไหมคะ คือมันเหมือนการสร้างทางด่วนขึ้นมาสักเส้นหนึ่งอะฮะ คุณจ่ายค่าสร้างแค่ครั้งเดียว ลงทุนเขียนโคดครั้งเดียว จากนั้นพอมีรถมาวิ่งผ่าน หรือมีคนมาใช้แพลตฟอร์ม คุณก็แค่เก็บค่าผ่านทางไปเรื่อย ใช่ค่ะ ๆ ต้นทุนแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยเมื่อเทียบกับกำไรที่มันสเกลได้มหาศาลมาก ใช่ค่ะ เป็นแบบสินทรัพย์เบาหรือ asset light มากๆ แต่พอมาเป็นยุค AI น้ำหนักมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ มันไม่ใช่การมานั่งเขียนโค้ดซอฟต์แวร์แล้วจบแล้ว มันกลายเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ล้วนๆเลย ใช่ค่ะมันคือการสร้างเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมหนักเลยนะคะ ที่ต้องกว้านซื้อเซิร์ฟเวอร์ซื้อชิป ประมวลผลราคาแพงระยับเลย สร้างศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ขนาดมหึมาที่แบบกินไฟมหาศาล ครับผม คำถามที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยมันคือจุดจบของยุคเสือนอนกินในวงการเทคโนโลยีหรือเปล่าคะแล้วการลงทุนระดับนี้มันเริ่มเห็นผลในงบการเงินไตรมาส 2 หรือยังเป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าเราดูจากเอกสารรายงาน 8K แล้วก็ 10Q ฉบับล่าสุดเนี่ย ต้องบอกว่าเครื่องยนต์หลักของพวกเขายังคงทำงานได้ดุดันมากนะครับ ไม่ได้แผ่วลงเลย หูดุดันแค่ไหนคะ คือรายได้รวมในไตรมาสล่าสุดเนี่ยพุ่งไปแตะระดับ 119,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โอ้โหแสนกว่าล้าน ใช่ครับ เติบโตขึ้นถึง 24%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแบบเทียบเคียงรายปีแล้วนะครับ 24% สำหรับบริษัทที่ฐานใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วถ้าเราเจาะลงไปดูที่ความสามารถในการบริหารจัดการหรือตัวกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็แข็งแกร่งมากครับ อยู่ที่ 4,800 ล้านดอลลาร์โตขึ้นถึง 30% เลยครับ เดี๋ยวนะคะกำไรจากการดำเนินงานโต 30% ครับผม แปลว่าอัตรากำไรของเขาก็ต้องขยายตัวขึ้นด้วยสิคะ ทั้งที่บริษัทกำลังลงทุนหนักมากกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะคะ ใช่ครับ นี่แหละครับความน่ากลัว กลไกเบื้องหลังตัวเลขนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าบริษัทจะลงทุนหนักในฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ แต่ว่าธุรกิจหลักเดิมอย่างพวกค่าโฆษณาเนี่ยมันยังมีประสิทธิภาพสูงมากครับในการแปลงรายได้ทุกๆดอลลาร์ให้กลายเป็นกำไร ก็คือบุญเก่าเครื่องยนต์เดิมยังผลิตเงินสดได้ดีมาก ถูกต้องครับ แต่นั่นยังไม่ใช่ไฮไลท์ที่แท้จริงของงบไตรมาสนี้หรอกนะครับ อ้าวแล้วไฮไลท์จริงๆมันคือส่วนไหนคะ น่าจะอยู่ที่แผนกที่เป็นตัวจุดระเบิดสงคราม AI หรือเปล่า เดาถูกเลยครับ ดาวเด่นจริงๆ คือ Google Cloud ครับ ดิฉันเห็นตัวเลขของคลาวแล้ว ยังแอบตกใจเลยนะคะ รายได้พุ่งกระฉูดเติบโตถึง 82%แต่ระดับ 24,800 ล้านดอลลาร์เลย ใช่ครับ โต 82% นี่คือเยอะมากแต่ที่ดิฉันว่าสำคัญกว่ารายได้ปัจจุบันนะคะ คือตัวเลข backlog หรือว่าสัญญารอรับรู้รายได้ ที่โชว์หราอยู่ระดับ 514,000 ล้านดอลลาร์ ๆ ครับ ตัวเลขนี้แหละครับที่เป็นคีย์เวิร์ด ตรงนี้แหละค่ะที่อยากให้ช่วยอธิบายกลไกของมันนิดนึง ว่าทำไมตัวเลข backlog ที่ว่านี้ถึงสำคัญนักในยุค AI คะ
ได้เลยครับ คือประเด็นนี้เจาะได้ตรงจุดมาก ตัวเลขแบ็กล็อกที่ 514,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยครับ ที่อธิบายว่าทำไมบริษัทถึงกล้าเทเงินลงทุนมหาศาลขนาดนั้น คือมันไม่ใช่เงินที่บริษัทคาดเดาไปเองใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยครับ ในทางบัญชีเนี่ยแบ็กล็อกมันไม่ใช่เงินที่มโนขึ้นมา แต่มันคือสัญญาผูกพันระยะยาวครับ ที่ลูกค้าองค์กรระดับโลกต่างๆเนี่ยเซ็นตกลงกันไว้แล้วว่าจะเช่าใช้ระบบคลาวด์และโครงสร้างพื้นฐาน AI ของบริษัทไปอีกหลายปีข้างหน้าเลย อ๋อ และผู้บริหารเขาก็ระบุชัดเจนด้วยนะครับว่า คาดว่าจะรับรู้รายได้มากกว่า 50% ของยอดเนี้ยภายใน 24 เดือนครับ อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเหมือนกับว่าก่อนที่บริษัทจะตัดสินใจเทเงินลงไปสร้างตึกสูงๆเนี่ยเขามีคนมาวางเงินดาวน์จองพื้นที่เช่าล่วงหน้าไว้หมดแล้วถูกไหมคะ เปรียบเทียบด้วยเห็นภาพมากครับ ใช่เลย คือมันไม่ได้เป็นแค่ความตื่นเต้นกับเทคโนโลยี AI แบบผิวเผินแล้ว แต่มันคือความต้องการใช้งานจริงจากภาคธุรกิจเลย ที่เขาพร้อมจะควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อจริงๆ ถูกต้องเลยครับ มันคือเครื่องยืนยันชั้นดีว่ากระแส AI ในฝั่งองค์กรเนี่ยมันเป็นของจริงครับ ไม่ใช่แค่ฟองสบู่เก่งกำไรในอากาศ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนสายตาลงมาดูที่บรรทัดสุดท้ายของงบกำไรขาดทุน หรือว่า bottom line เนี่ย อ่ะฮะ บรรทัดสุดท้าย มันจะมีตัวเลขลวงตาอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่อาจจะทำให้นักลงทุนมือใหม่หลายคน ประเมินมูลค่าบริษัทผิดเพี้ยนไปได้เลย ตัวเลขลวงตาเหรอคะ ใช่ครับ นั่นก็คือกำไรสุทธิที่รายงานออกมาสูงปรี๊ดถึง 112,200 ล้านดอลลาร์ครับ อ๋อใช่ใช่ค่ะ ตอนที่อ่านเอกสารครั้งแรกเนี่ยดิฉันคิดว่าตาฝาดไปเลยนะคะแสนกว่าล้านในไตรมาสเดียวมันแบบโอ้โหเวอร์หวังมาก เวอร์จนน่าตกใจเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่พอไปดูตรงหมายเหตุประกอบงบถึงได้รู้ว่า ตัวเลขเนี้ยมันถูกทำให้บิดเบือนด้วยกลไกทางบัญชีที่เขาเรียกว่า mark to market ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เป๊ะเลย คือมันมีสิ่งที่เรียกว่ากำไรทางบัญชีแฝงอยู่มหาศาลมาก จากการที่บริษัทเนี้ยเขาไปลงทุนในสตาร์ทอัพอย่าง Anthropic หรือว่าบริษัทอวกาศอย่าง SpaceX แล้วมูลค่าประเมินของบริษัทพวกนั้นเนี่ยมันดันพุ่งสูงขึ้น นั่นแหละครับ มันคือกฎเกณฑ์ทางบัญชีที่บริษัทเขาต้องปฏิบัติตามครับ คือเมื่อสินทรัพย์ที่เขาไปลงทุนไว้เนี่ยมันมีมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องรับรู้มันเข้ามาเป็นกำไรในงบครับ ทั้งที่ยังไม่ได้ขายหุ้นพวกนั้นออกไปเพื่อรับเป็นเงินสดจริง ๆ เลยเนี่ยนะคะ ใช่ครับ มันเป็นแค่กำไรบนหน้ากระดาษ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการประเมินขีดความสามารถในการทำกำไรจากธุรกิจหลักแบบเพียวๆเลย เราต้องสกัดเอากำไรกระดาษพวกนี้ออกไปก่อนครับ ต้องหักออกไป ครับ ซึ่งเมื่อหักลบออกไปแล้วเนี่ยผลกำไรจากการดำเนินงานจริงๆ จะอยู่ที่ 2.85 ดอลลาร์ต่อหุ้นครับ นี่ต่างหากครับคือบรรทัดฐานที่แท้จริงที่เราควรดู ดิฉันเปรียบเทียบให้เห็นภาพแบบนี้แล้วกันนะคะ คือไอ้กำไรสุทธิ110,000 กว่าล้านเนี่ยมันเหมือนเราเปิดกระเป๋าตังค์มา เราพบว่าลอตเตอรี่ที่เราซื้อทิ้งไว้เมื่อปีที่แล้ว มันดันถูกรางวัลที่1อะค่ะ โอ้โห โชคหล่นทับเลยนะครับแบบนั้น ใช่ค่ะ แน่นอนว่ามูลค่าทรัพย์สินเราพุ่งปรี๊ดทันทีน่าตื่นเต้นมาก แต่นักลงทุนตัวจริงเนี่ยที่เขาประเมินความแข็งแกร่งระยะยาว เขาจะไม่เอารางวัลลอตเตอรี่ตรงเนี้ยมาคำนวณเป็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืนหรอกค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เขาต้องดูที่เงินเดือนประจำหรือว่าความสามารถในการหาเงินจากการทำงานจริง ๆ ของเรา ซึ่งในเคสนี้ก็คือกำไรจากการดำเนินงานที่ 2.85 ดอลลาร์ต่อหุ้นนั่นเอง เพราะนี่คือเครื่องยนต์หลักที่ผลิตเงินสดเข้ามาหล่อเลี้ยงบริษัททุกวันค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมากๆครับ เพราะเวลาเราวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยเราต้องมองหาความยั่งยืนของกระแสเงินสด ซึ่งพอพูดถึงกระแสเงินสดเนี่ยมันก็นำเราไปสู่อีกหน้าหนึ่งของรายงานการเงินที่สร้างความประหลาดใจอย่างหนักเลยครับ เรื่องไหนคะ คือถึงแม้บริษัทจะมีรายได้ระดับแสนล้าน มีแบ็กล็อกรออยู่อีกครึ่งล้านดอลลาร์ตามที่เราคุยกันเมื่อกี้ แต่ในไตรมาสนี้ครับกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ของบริษัทกลับพลิกมาติดลบที่ 5,900 ล้านดอลลาร์ครับ เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้นิดนึงค่ะ หาเงินได้เยอะขนาดนั้นแถมอัตรากำไรก็ขยายตัว แต่ทำไมกระแสเงินสดอิสระถึงติดลบไปได้ล่ะคะ เงินสดมหาศาลมันรั่วไหลออกไปทางไหนหมด คือต้องบอกว่ามันไม่ได้รั่วไหลครับ แต่มันถูกสูบเข้าไปในสิ่งที่เราเรียกว่า CapEx หรือรายจ่ายเพื่อการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนั่นเองครับ อ๋อ งบลงทุน ใช่ครับ ในไตรมาสเดียวเนี่ยบริษัททุ่มเงินส่วนนี้ไปถึง 44,900 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ โห 40,000 กว่าล้าน ครับ ซึ่งมันมากกว่าไตรมาสเดียวกันของปีก่อนถึงเท่าตัวเลย กลไกเบื้องหลังที่ทำให้มันแพงมหาศาลขนาดนี้ก็คือ
ต้นทุนของการสร้างป้องปราการ AI ครับ ยังไงคะ มันแพงที่ตรงไหน คือทุกท่านต้องเข้าใจว่า Data Center สำหรับ AI เนี่ยมันไม่ได้เหมือนเซิร์ฟเวอร์เก็บข้อมูลแบบเมื่อ 10 ปีก่อนแล้วนะครับ แต่มันต้องใช้ชิป GPU ขั้นสูงเนี่ยนับหมื่นตัวเลย ซึ่งแต่ละตัวราคาเป็นล้านบาท อืม นี่ยังไม่รวมถึงระบบหล่อเย็นแบบพิเศษ แล้วก็การที่ต้องไปเซ็นสัญญาแย่งชิงพลังงานไฟฟ้ามหาศาลจากโครงข่ายระดับประเทศ เพื่อเอามาหล่อเลี้ยงศูนย์ข้อมูลพวกนี้อีกนะครับ โอ้โห 44,900 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว นี่มันคืองบประมาณระดับสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศหนึ่งได้เลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ มหาศาลจริง และดิฉันว่าเนี่ยแหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องเข็นแผนระดมทุนก้อนประวัติศาสตร์ มูลค่า 80,000 ล้านดอลลาร์ออกมา เพื่อที่จะเอามาอุดรอยรั่วของกระแสเงินสดที่มันต้องเอาไปเผาผลาญกับการสร้าง Data Center ๆ ถูกต้องเลยครับ ต้องหาเงินมาเติมด่วน แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ พอพูดถึงแผนระดมทุนตรงนี้เนี่ย ดิฉันเพิ่งนึกถึงความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆขึ้นมาได้อย่างหนึ่งค่ะ ๆ ประเด็นไหนครับ คือในรายงานมันระบุว่าหนึ่งในผู้ที่เข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงหรือที่เรียกว่า private placement มูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยคือกลุ่มทุน Berkshire Hathaway ของปู่ Warren Buffett ใช่ครับ ซึ่งถือเป็นจุดตัดที่นักวิเคราะห์ในตลาดให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียว ใช่ค่ะ เพราะถ้าเราเข้าใจปรัชญาการลงทุนของบัฟเฟตต์เนี่ยเขาเกลียดธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงหรือธุรกิจแบบ capital intensive มากเลยนะคะ ใช่เลยครับ ปู่แกไม่ชอบธุรกิจที่ต้องคอยอัดฉีดเงินตลอด เขาจะชอบบริษัทที่มีกระแสเงินสดล้นมือ และไม่ต้องคอยเอาเงินกำไรไปซื้อเครื่องจักรใหม่เรื่อยๆ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันเอาไว้ แต่สถานการณ์ที่เราเห็นกันตอนนี้คือยักษ์ใหญ่เทคเจ้านี้กำลังมีกระแสเงินสดติดลบ แถมยังต้องอัดฉีด CapEx ระดับ 40,000 กว่าล้าน ครับ ย้อนแย้งกับสไตล์แกมาก อาจจะยังมองข้ามไป เป็นจุดสังเกตที่เฉียบคมมากครับ คือถ้าเราวิเคราะห์ผ่านเลนส์ของการลงทุนแบบเน้นคุณค่า สิ่งที่ทำให้ Berkshire Hathaway ตัดสินใจแบบนี้น่าจะมาจากทฤษฎีที่ว่าโครงสร้างพื้นฐาน AI ในอนาคตเนี่ยมันกำลังจะกลายสภาพเป็นเหมือนสาธารณูปโภคหรือ utility ไปแล้วครับ เป็นเหมือนน้ำประปาไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอคะ ใช่ครับ เหมือนกับเครือข่ายรางรถไฟหรือโครงข่ายไฟฟ้าในอดีตนั่นแหละครับ คือในช่วงแรกของการก่อสร้างเนี่ยมันต้องใช้เงินทุนมหาศาลมาก กระแสเงินสดจะติดลบอย่างหนัก อืม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โครงสร้างนี้มันสร้างเสร็จและครอบคลุมไปทั่วโลก มันจะกลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากครับแทบจะไม่มีใครหน้าไหนมีเงินทุนมากพอที่จะมาสร้างแข่งได้อีกแล้ว อ๋อ แล้วลูกค้าล่ะคะ ลูกค้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นไงครับ นอกจากต้องมาใช้บริการจากเครือข่ายระดับโลกนี้เท่านั้น หรือ margin of safety จากความผูกขาดของเทคโนโลยีในอีก 10 ปีข้างหน้าแทน ถูกต้องครับ คือมองเกมยาวเลย แต่แน่นอนนะครับว่าคำว่าผูกขาดนี่แหละครับที่เป็นเหมือนดาบสองคม ยังไงคะดาบสองคม เพราะว่าในขณะที่บริษัทกำลังพยายามสร้างป้อมปราการแห่งใหม่ด้วย AI เนี่ยป้อมปราการเดิมของพวกเขาก็กำลังถูกโจมตีอย่างหนักจากหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐครับ ซึ่งนี่คือความเสี่ยงเชิงโครงสร้างที่เอกสารรายงานเน้นย้ำไว้ชัดเจนมาก ใช่เลยค่ะ เราเห็นเลยว่ามีทั้งคดีฟ้องร้องจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ ที่เขาพุ่งเป้าไปที่ข้อจำกัดสัญญาแบบ Exclusive ในแพลตฟอร์ม Search แล้วก็เบราว์เซอร์ ครับผม รวมถึงมีค่าปรับมหาศาลจากทางสหภาพยุโรปหรือ EU มูลค่ากว่า 4,100 ล้านยูโรด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องขยายความในเชิงวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า หากเราดูเอกสารคำฟ้องของทาง DOJ หรือเรื่องค่าปรับจากฝั่ง EU เนี่ยแน่นอนครับว่าเราในฐานะนักลงทุน เราไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินนะครับว่าฝั่งรัฐบาลทำถูกหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีทำผิด ใช่ค่ะ เราต้องรายงานตามข้อมูลแบบเป็นกลางที่สุดไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหน ครับ แต่ถ้าเรามองแบบตรงไปตรงมาในเชิงของแบบจำลองทางการเงินเนี่ยนี่คือตัวแปรที่น่ากลัวมากครับ น่ากลัวยังไงคะ เพราะว่าคุณสามารถคำนวณคาดการรายได้จากยอดแบ็กล็อกได้ คุณคำนวณต้นทุนค่าไฟของ Data Center ได้ แต่คุณไม่สามารถคำนวณหรือสร้างโมเดลคาดการได้เลยครับว่ารัฐบาลจะสั่งปรับเท่าไหร่ หรือจะสั่งให้บริษัทต้องยกเลิกสัญญาที่เป็นบ่อกเกิดของรายได้หลักเมื่อไหร่ จริงด้วยค่ะ มันคือตัวแปรความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิงเลยครับ เห็นด้วยเลยค่ะ มันเป็นความเสี่ยงทางคดีความที่ทำเอาโมเดลกระแสเงินสดแกว่งได้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราเอาปัจจัยทั้งหมดมาวางรวมกัน ทั้งรายได้คลาวด์ที่โตกระฉูดสวนทางกับ CapEx ที่เผาผลาญเงินสดจนติดลบ ครับ
และยังถูกซ้ำเติมด้วยความเสี่ยงทางกฎหมายที่ประเมินมูลค่าไม่ได้อีก สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมาในโครงสร้างราคาหุ้นบนกระดานเทรดอย่างไรบ้างคะ จิตวิทยาของตลาดกำลังย่อยความกลัวพวกนี้ยังไง ภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดดูกันได้จากกราฟราคาหุ้นเลยค่ะ เราจะเห็นการปรับฐานของราคาหุ้นที่ร่วงลงมาจากจุดสูงสุดเดิม ร่วงลงมา ซึ่งมันเป็นการปรับฐานตามกลไกปกติค่ะ เมื่อตลาดเริ่มนำความกังวลเรื่อง CapEx แล้วก็คดีความเข้ามาคำนวณเป็นส่วนลดในราคาหุ้น หรือที่เราเรียกกันว่าการ price in ข่าวร้ายเข้าไปในราคานั่นแหละค่ะ อ๋อ ซึ่งถ้าเราดูจากเอกสารบทวิเคราะห์ที่แนบมานะคะ มีการวางกรอบแนวรับแล้วก็แนวต้านเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากค่ะ ครับผม ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ เริ่มที่กรอบแนวรับสำคัญ หรือว่า support zone ก่อนเลย ตัวเลขจะอยู่ที่ระดับ 290 ถึง 300 ดอลลาร์ ดิฉันมองว่าโซนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติธรรมดานะคะ แต่มันคือเขตแนวรับทางจิตวิทยา ค่ะ เป็นโซนจิตวิทยาเลย ใช่ค่ะ มันเป็นฐานการสะสมหุ้นที่ตลาดเริ่มมองว่าข่าวร้ายต่างๆ เนี่ย มันถูกสะท้อนลงไปในราคา จนเริ่มมี margin of safety แล้ว และถ้าสมมติว่ามี panic sell จนหลุดกรอบนี้ไปเนี่ย แนวรับถัดไปที่ลึกขึ้นจะอยู่ที่ประมาณ 270 ดอลลาร์ค่ะ ครับผม ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ หากว่าโมเมนตัมของคลาวยังยืนอยู่ระยะได้ แล้วตลาดเริ่มคุ้นชินกับงบลงทุนที่สูงขึ้น กรอบแนวต้านสำคัญหรือ resistance zone จะไปดักรออยู่ที่ 330 ถึง 340 ดอลลาร์ครับ อ่าฮะ และถ้าผ่านไปได้แนวต้านระดับสุดสูงสุดเดิม หรือ all time high ก็จะอยู่ที่ 350 ดอลลาร์ครับ มีอีกประเด็นเชิงเทคนิคที่ดิฉันอยากยกขึ้นมาถกกันนิดนึงค่ะ คือมีข้อมูลระบุว่าอัตราส่วน PE ของบริษัทเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลง หรือที่ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า multiple contraction ครับ อาการนี้ก็น่าสนใจ ขออธิบายกลไกของมันง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ สมมุติว่าบริษัทหาเงินได้มากขึ้น ตัว E หรือกำไรโตขึ้น แต่ราคาหุ้นบนกระดานกลับทรงตัวหรือลดลง มันจะทำให้ค่า PE หดตัวลง แปลว่าตลาดกำลังตีมูลค่ากำไรของบริษัทในราคาที่ถูกลงกว่าเดิม ครับ ตลาดให้มูลค่าถูกลง ทีนี้คำถามก็คือ การที่ PE หดตัวส่วนทางกับเครื่องยนต์หลักอย่างคลาวที่โตถึง 82% เนี่ย มันแปลว่าตลาดกำลังโฟกัสและหวาดกลัวกับเรื่องคดีความ จนลืมดูปัจจัยพื้นฐานไปหรือเปล่าคะ หรือวันนี้คือจังหวะที่เซียนหุ้นเขามักจะบอกว่าจงโลภเมื่อคนอื่นหวาดกลัว โอ้โห เป็นการตีความที่แหลมคมมากครับ คือการเกิด multiple contraction ในขณะที่ธุรกิจไม่ได้ถดถอยเนี่ย มันคือสภาวะที่ก่อให้เกิดช่องว่างแห่งความปลอดภัยขึ้นมาเลยนะครับ margin of safety นั่นเอง ใช่ครับ สำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในโครงสร้างระยะยาวเนี่ย เขามองว่ากลไกพื้นฐานของบริษัท อย่างพวกระบบนิเวศของ Gemini Android แล้วก็ Search เนี่ย มันยังคงขยายตัวอยู่ มันคือป้อมปราการหรือคูเมืองที่หนาแน่นมาก ก็คือแข็งแกร่งเหมือนเดิม ครับ การที่ PE ลดลงเนี่ย มันแปลว่าคุณกำลังได้ซื้อธุรกิจที่มีรายได้โต 24% ในราคาที่มีสัดส่วนถูกกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนซะอีก ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างหาได้ยากนะครับ ในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่แบบนี้ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปภาพรวมของการวิเคราะห์ เจาะลึกงบการเงินและเอกสารทั้งหมดในวันนี้กันนะคะ ได้ครับ เรากำลังเห็นยักษ์ใหญ่ที่ยอมเจ็บตัวหรือยอมเข้าเนื้อตัวเองในระยะสั้น ยอมให้กระแสเงินสดติดลบ ยอมกู้เงินหลักหมื่นล้านเพื่อที่จะเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ระดับโลก โดยที่มีลูกค้าองค์กรรอจ่ายเงินอยู่ที่ปลายทางแล้วกว่าครึ่งล้านดอลลาร์ ครับผม ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องพยายามประคองตัวให้รอดพ้นจากมรสุมทางกฎหมายด้วย ซึ่งถ้าเรากลั่นกรองออกมาเป็นมุมมองเชิงกลยุทธ์นะครับ ข้อมูลนี้มันตอบโจทย์นักลงทุนทั้ง 2 สไตล์เลยครับ ยังไงคะ แบ่งเป็นสายไหนบ้าง สำหรับนักลงทุนสายเน้นคุณค่าหรือ VI เนี่ย นี่คือเคสศึกษาที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ของการพิจารณาธุรกิจที่มีกำแพงล้อมรอบแข็งแกร่งระดับ Ecosystem ซึ่งตอนนี้กำลังถูกตลาดตั้งราคาแบบมีส่วนลดจากความกังวลระยะสั้น อ๋อ แล้วสำหรับอีกสายล่ะคะ ส่วนสำหรับสายเก็งกำไรหรือเทรดเดอร์ข้อมูลกรอบเทคนิคที่เราดูกันไป มันก็ชี้ให้เห็นว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาในการหาจังหวะสะสมหุ้น Big Tech ในโซนแนวรับสำคัญ เพื่อที่จะรอรอบการพุ่งขึ้น เมื่อตลาดซึมซับข่าวคดีความไปจนหมดนั่นเองครับ หูถือเป็นการถอดรหัสที่เห็นภาพตั้งแต่กลยุทธ์ระดับบอร์ดบริหาร ลงมาจนถึงจังหวะการเทรดบนกระดานเลยนะคะ ครับครบถ้วนทุกมุมมองเลย ถ้าการวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลหนาๆแบบนี้ เป็นประโยชน์และช่วยประหยัดเวลาในการย่อยข้อมูลให้ทุกท่านได้เนี่ย เราก็ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thank You นะคะ
เพราะว่ามันคือน้ำหล่อเลี้ยงสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้ทีมงานเบื้องหลัง มดงานกะแลนิมิตของเราสามารถผลิตงานวิเคราะห์เชิงลึกออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณมากค่ะ แต่เพื่อเป็นการสานต่อบทสนทนานี้นะคะ ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไง หรืออยากให้เราไปขุดคุยชื่อหุ้นตัวถัดไป หรือว่าเทรนด์โครงสร้างธุรกิจไหนมาถอดรหัสให้ฟังอีก ก็พิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ทีมงานเราอ่านเพื่อนำไปทำการบ้านต่อแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้นะครับท่ามกลางตัวเลขหลักแสนล้าน การลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์ และคดีความทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งครับ ที่น่าขบคิด และมักจะถูกหลายคนมองข้ามไป ประเด็นไหนคะ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคูเมืองหรือโมกที่แท้จริงของสงคราม AI ครั้งนี้ มันอาจจะไม่ได้ตัดสินกันที่ว่า ใครมีชิปประมวลผลที่เร็วที่สุด หรือใครมี Data Center ที่ใหญ่และกินไฟเก่งที่สุดหรอกนะครับ เดี๋ยวนะคะ ถ้าไม่ใช่สุดยอดฮาร์ดแวร์แพงระยับพวกนั้น แล้วตัวตัดสินที่แท้จริงในเกมนี้คืออะไรล่ะคะ มันคือสิ่งที่พวกเขาครอบครองมาตลอดในยุคอินเทอร์เน็ตครับ นั่นก็คือ จุดกระจายสินค้าหรือ distribution channel ไปสู่ผู้บริโภคที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับ จุดกระจายสินค้าอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมคะ คือทุกท่านลองคิดดูนะครับ คุณสามารถใช้เงินแสนล้านสร้างสุดยอด AI ที่ฉลาดที่สุดในโลกขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณไม่มีช่องทางที่จะส่งมันไปให้คนใช้เนี่ย มันก็ไร้ความหมายครับ จริงด้วย ในขณะที่บริษัทนี้เนี่ย พวกเขามีระบบปฏิบัติการ Android ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของคนครึ่งโลก แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มอย่าง YouTube ที่คนเสพติดมันทุกวัน ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือตัวการันตีชั้นเยี่ยมเลย ว่าไม่ว่าโมเดล AI ของพวกเขาจะผลิตออกมาเมื่อไหร่ ก็จะมีหน้าจอของมนุษย์หลายพันล้านคน พร้อมที่จะเป็นท่อส่งรายได้กลับคืนมาให้พวกเขาทันทีครับ โห คือต่อให้คู่แข่งจะสร้าง AI ได้เก่งกว่านิดหน่อย แต่ถ้าไม่มีหน้าจอให้คนใช้ ก็แพ้เครือข่ายกระจายสินค้าที่ส่งพลังนี้อยู่ดี ถูกต้องเลยครับ นี่แหละครับ คือไพ่ตายของเขา เป็นมุมมองที่สกัดจุดแก่นแท้ของสงครามนี้ได้เฉียบคมมากเลยค่ะ ท้ายที่สุดแล้วผู้ชนะในยุค AI อาจจะไม่ใช่คนที่สร้างสมองกลที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่คุมหน้าต่างที่มนุษย์ใช้มองโลกต่างหากแล้วทุกท่านล่ะคะ คิดว่าใครคือกษัตริย์ที่แท้จริงที่จะครองสมรภูมินี้ลองเก็บประเด็นนี้ไปคบคิดกันดูนะคะสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลในวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับการถอดรหัสข้อมูลครั้งหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน